الله عليه وسلم وكافة الأنبياء والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا إلى أرواح مشايخنا وإلى أرواح أهل الكتاب أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويكسر من مصوباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاه وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوالهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قال المصنف شيخ رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركاته في الدارين آمين. اللهم لا فهما إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نستودعك ما علمتنا فردده إلينا عند حاجتنا إليه ولا تستنسنا يا رب العالمين. انظر إلينا بعين الرحمة انظر إلينا بعين الرحمة انظر إلينا بعين الرحمة. باب الدعاء والتضرع والتكبير عند القتال والاستنجاز. باب الدعاء أي هذا باب الدعاء. Ini satu bab pada menjatuhkan doa. Nah, babนี้ก็จะอธิบายถึงเรื่องการขอดุอาวัตตะฎอรรุatau doa dan merendahkan diri แล้วก็บทนี้ก็จะอธิบายถึงเรื่องการถ่อมตนวัตตักบีรีdan mengucap takbir. Nah, แล้วก็บทนี้ก็จะอธิบายถึงเรื่องการกล่าวตักบีรตอนไหนล่ะอินดัลกิตาลิกุติกอpeperanganตอนที่เราออกไปทำสงครามนะวัสตินจาซีwastijazillahi dan minta meluluskan Allah Ta'ala และบทนี้ก็จะอธิบายถึงเรื่องการขอให้ลุล่วงการขอต่ออัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์ตะอาลานั้นได้ให้ลุล่วงistinjaz ma wa'ada akan barang yang berjanji la ia ya Allah ให้ลุล่วงต่อสิ่งซึ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลานั้นได้สัญญาให้ลุล่วงต่อสิ่งซึ่งที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นได้สัญญาอะไรล่ะสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้สัญญาบายานมินนัสรินมุมินีน daripada menolongkan segala orang yang beriman จากการที่อัลลอฮฺตะอาลาสัญญาว่าจะให้การช่วยเหลือแก่คนมุมินนั่นแหละเราขอต่ออัลลอฮฺตะอาลาอัลลอฮฺได้โปรดให้คนมุมินนั้นได้รับชัยชนะในการทำสงครามhabis Qala Allah Azza wa Jan telah berfirman oleh Allah Azza wa Jan. Ini ke ayat iniอยู่ใน suratul Anfal ayatที่45 Allah telahได้กล่าวว่าya ayyuhalladzina amanu wahai segala mereka yang beriman ohบรรดาผู้ที่มีอีหม่านศรัทธาทั้งหลายidza laqitum apabila kamu berjumpa เมื่อหนึ่งเมื่อใดที่ว่าสู่เจ้านั้นได้พบเจอfi'atan akan satu fi'ah akan satu พวกเมื่อหนึ่งเมื่อใดที่สู่เจ้านั้นได้พบเจอกับหนึ่งกลุ่มหนึ่งพวกไอมินันกุฟาริจากพวกกุฟาร์fasbutu maka tetaplah kamu danสู่เจ้าจงให้มั่นคงจงให้สถินหมายความว่าอย่าหวั่นวิตกอย่าหวาดกลัวให้สถินwazkurullaha dan berzikirlah kamu Allah akan Allah Ta'ala และสู่เจ้าจงรำลึกถึงอัลลอฮ์ Ta'ala กะซีรอนไอซิกรอนกะซีรอน sebagai zikir yang banyak เป็นการรำลึกถึงอัลลอฮ์ Ta'ala อย่างมากมายhabis la'allakum tuflihun supaya kamu tuflihuna kamu dapat kemenangan เพื่อว่าสู่เจ้านั้นจะได้รับชัยชนะจงให้มั่นคงจงให้สถิตอย่าได้หวาดหวั่นแล้วก็อย่าได้หวาดกลัวแล้วก็จงรำลึกถึงอัลลอฮฺตะอาลาให้มากเพื่อว่าสู่เจ้านั้นจะได้รับความสำเร็จได้รับชัยชนะในการสู้รบ
wa ati'ullaha dan taatlah kamu akan Allah Taala และสู่เจ้าจง taat นะจงเชื่อฟังจงภักดีต่อ Allah Taala วะรอซูละฮูรอซูลุลลอฮ์และจงเชื่อฟังปฏิบัติตามกับรอซูลของ Allah Taala วะลาตะนาซะอู dan jangan kamu berbantah-bantah และสู่เจ้าอย่าได้โต้เถียงซึ่งกันและกันนะอย่าได้โต้เถียงอย่าได้แตกแยกนะฟาตับชาลูmaka sebab itu kamu penakut ดังนั้นมันจะเป็นเหตุให้สู่เจ้านั้นเกิดความหวาดกลัวนะเกิดการขี้ขาดขึ้นมานะเราไปด้วยกันนะ100-200 คนเนี่ยไปทะเลาะกันเราไปเถียงกันเราเดี๋ยวมันก็จะนำมาซึ่งความหวาดกลัวนะไม่เป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันใช่ไหมhabis wa tazhabari hukum ต่อไปที่ฟาตับชารูนะและมันจะเป็นเหตุให้นะถ้าว่าสู่เจ้ามีการโต้เถียงกันเนี่ยมันจะเป็นเหตุให้ตัซฮาบะรีฮุกุมhilang oleh kekuatan kamu มันจะทำให้หายไปซึ่งความเข้มแข็งของสู่เจ้ารีฮุกุมไอกุวะตุกุมนะความเข้มแข็งนะตามธรรมดานะถ้าหากว่ามีการแตกสามัคคีเกิดขึ้นเนี่ยนะพลังในการต่อสู้มันก็จะลดหย่อนไปนะไม่ยอมตามผู้นำนะไม่ยอมตามในสิ่งที่ผู้นำสั่งใช้เนี่ยมันก็จะนำมาซึ่งความอ่อนแอนะในเรื่องของพละกำลังในการที่จะต่อสู้กับพวกกุฟาร์เหมือนอย่างในสงครามอุฮุดนะฮาบิสวัสบิรูdan sabarlah kamu และสู่เจ้าจงอดทนทำไมล่ะอินนัลลอฮะมะอัศซอบิรินkerana bahwasanya Allah Taala ini serta segala orang yang sabar เพราะ Allah Taala นั้นจะอยู่พร้อมกับบรรดาผู้ที่ซอบัตวะลาตะกูนู dan jangan adalah kamu และสู่เจ้านั้นอย่าได้เป็นกันลาดีนะคอรอยู seperti mereka yang keluar oleh mereka itu นะอัลลาดีนะเสมือนอย่างกับผู้ซึ่งที่เขานั้นได้ออกสู่เจ้านั้นอย่าได้เป็นอายุฮันมุมินูนโอ้ผู้ที่มีอีหม่านสู่เจ้านั้นอย่าได้เป็นกันลาดีนะคอรอยูเสมือนอย่างกับบรรดาผู้ซึ่งที่พวกเขานั้นได้ออกไปคอรอยูมินดิยาริฮิมdaripada rumah mereka itu ออกจากบ้านของพวกเขาออกจากบ้านของพวกเขาบาตารอนไอฮาละเกานิฮิมบาตารอนออกไปในสถานการณ์ที่ว่าสมบงนะจองหองโกงตะกบดวาริอาอันนัสดานmemperlihatkan manusia และออกไปในสถานการณ์ที่ว่าต้องการให้คนเห็นนะต้องการให้คนเห็นนะต้องการให้คนเห็นhabis wa yasudduna dan menghalangkan mereka itu alladzina และพวกเขานั้นได้กีดขวางนะได้หักห้ามคานาบะอัยยัมนาอูนันนาซะบิอิดลาลิฮิมพวกเขานั้นได้กีดขวางผู้คนนะด้วยกับความหลงผิดของพวกเขากีดขวางอันซาบีดิละนะจากการออกไปในหนทางของอัลเลาะห์ตะอาลาhabis qala ba'dul ulama telah berkata oleh setengah ulama ส่วนหนึ่งจากอุลามะได้กล่าวว่า hadhil ayatu นะbermula ini ayat hadhil ayat ก็คือยาอัยยุฮัลลดีนะอามานูเมื่อกี้นะยาอัยยุฮัลลดีนะอามานูอิซาลักีตุมเนี่ยนะส่วนหนึ่งจากอุลามะได้กล่าวว่าสำหรับอายะนี้นะอายะที่ว่าอันการีมาตุyang mulia sifatnya kayak hadhil ayatเนี่ยก็คืออายะที่ว่ายาอัยยุฮัลลดีนะอามานูอันการีมาตุyang mulia ayatที่มีเกียรติkhabar ajma'u syai'in terlebih menghimpun sesuatu มันเป็นอายะที่ว่าได้รวบรวมนะมันเป็นอายะที่ว่าได้รวบรวมได้มากที่สุดนะอายะเนี้ยเป็นอายะที่ว่ารวบรวมได้มากที่สุดเลยนะของสิ่งหนึ่งจาอะยังดาตั้งละยะชัยนะเป็นอายะที่ว่ารวบรวมได้มากที่สุดเลยให้กับสิ่งหนึ่งซึ่งที่มันนั้นได้ถึงมาที่ไหนฟีอาดาบิลกิตา pada adab peperangan ในอาดับในมารยาทในระเบียบการในการทำการสู้รบเนี่ยอายะนี้แหละนะเป็นอายะที่บอกถึงวิธีการหรือระเบียบการในการต่อสู้ได้มากที่สุดถ้าเทียบกับอายะอื่นๆนะอายะอื่นเนี่ยอัลเลาะห์อาจจะพูดถึงเรื่องอาดับในการทำการสงครามจริงแต่ว่ามันมีไม่ครบนะมันไม่เหมือนกับอายะนี้อายะนี้เป็นอายะที่ว่ารวบรวมอาดับนะในการต่อสู้ได้มากที่สุดเลย นะอิหม่ามนาวีบอก habis
wa rawaina fi sahihain Bukhari wa Muslimin, dan telah kami riwayat di dalam dua sahih, sahih Bukhari dan sahih Muslim, an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Ibnu Abbasนี่ก็หลักของแกก็คือบาฮรุนอิลมีทะเลแห่งวิชาความรู้ความอาลิมของแกเหมือนกับน้ำในมหาสมุทรhabis qala Ibnu Abbasได้กล่าวว่า qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ว่าหัวpadahal ia yang Nabi Nabiได้กล่าวในสาวการที่ว่าท่านนบีfi qubbatihi di dalam kubbah kubbah Nabiอยู่ในเต็นท์กุบบะนี่แปลว่าเต็นท์ที่ท่านนบีใช้ในการนอนในการพักผ่อนกุบบะนบีได้กล่าวในสถานการณ์ที่ว่าตัวของท่านนั้นอยู่ในเต็นท์นบีได้กล่าวว่าอัลลอฮุมมะอินนีอันชุรุกะอัฮดะกะอัลลอฮุมมะโออัลลอฮ์อันนี้กับฮันตัดยะมาบาปนะดูอาที่ท่านนบีนำมาอ่านในขณะทำสงครามก็คือดูอาตัวนี้แหละอัลลอฮุมะโออัลลอฮ์อินนีอันชุรุกะsaya minta akan dikau ahdaka akan janji engkauฉันขอต่อท่านโออัลลอฮ์กับสัญญาของท่านนี่เรียกว่าขอให้อัลลอฮ์ตรัสให้ลุล่วงสัญญาที่อัลลอฮ์ตรัสสัญญาว่าอัลลอฮ์ตรัสจะให้การนุสเราะห์ให้การช่วยเหลือแก่คนมุมินอินตังซุรุลลอฮ์ยังซุรกุมวะดะกุมdan janji engkau และก็สัญญาโทษของท่านเดี๋ยววะอาดะก็สัญญาดีนะสัญญาดีถ้าวะอีดสัญญาชั่วฉันขอต่อท่านสัญญาของท่านวะดะก็ยันยีเหมือนกันสัญญาของท่านเหมือนกันข้างในบอกว่าอันชูรุกะเนี่ยเขารู้อันชูรุกะหัวบิดอมมิเชนอันมุอจามะอ่านด้วยกับดอมมอเชนอันชูไออัสอาลูกันวาฟาอะตับเสมาเนาะคำว่าอันชูรุกะแปลว่าอัสอาลูกันวาฟาอะ saya minta akan dikau ฉันขอต่อท่านอัลลอฮ์อันวาฟาอะakan mensempurna การให้สมบูรณ์บิมาอาฮิตะ dengan barang yang telah engkau janji สมบูรณ์กับสิ่งซึ่งท่านนั้นได้ให้สัญญาเอาไว้วะอัตตะมีนั่นก็ละปฏิและท่านนั้นได้สัญญาเอาไว้อะไรล่ะสิ่งที่ท่านได้สัญญาไว้ก็คือมินละกอลาบาติอัลกุฟาร์ก็คือจากชัยชนะบนเหนือพวกกุฟาร์วันนัสรีและการช่วยเหลือลิรอซูลิลลาฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแก่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะอิซฮาริดดีนอัลมุฮัมมัดียะและการที่อัลเลาะห์ตะอาลานั้นจะให้กระจัดกระจายจะให้เปิดเผยศาสนาของมุฮัมมัดhabis Allahumma ya Allah oh Allah in syi'ta jika engkau kehendakหากว่าท่านมีความประสงค์มีความต้องการin syi'ta ai adama ibadatika ai adama ibadatika โอ้ Allah ถ้าหากว่าท่านนั้นมีความต้องการมีความประสงค์กับการที่ว่าจะไม่เกิดขึ้นการทำอิบาดัตต่อท่านถ้าหากว่าท่านต้องการที่จะหลังจากนี้จะไม่ให้มีการอิบาดัตต่อท่านนะถ้าหากว่าท่านต้องการเช่นนั้นลัมตุบัตnescaya tidak disembah akan dikau ba'd dan yaum selepas daripada ini hari หลังจากวันนี้ก็จะไม่มีการทำอิบาดัตต่อท่านแล้วหมายความว่าถ้าหากว่าอัลเลาะห์ตะอาลาไม่ให้การช่วยเหลือแก่คนมุมินสุดท้ายแล้วคนมุมินนั้นแพ้กุฟาร์ถูกกุฟาร์ฆ่าตายหมดก็แสดงว่าหลังจากวันนี้จะไม่มีการทำอิบาดัตเลยถ้าหากว่าอัลเลาะห์ตะอาลาต้องการที่จะไม่ให้เกิดการทำอิบาดัตหลังจากนี้แล้วก็แน่นอนก็จะไม่มีการทำอิบาดัตหลังจากวันนี้แล้วโดยการที่ว่าคนมุมินพ่ายแพ้แล้วก็ถูกฆ่าตายหมดฟาอัคดะมาก็mengambil Abu Bakrin radhiyallahu anhu oleh Abu Bakar radhiyallahu anhu หลังจากนั้นอบูบักรนั้นก็ได้จับอบูบักรนี่ก็อายุน้อยกว่าท่านนบี2 ปีนะอ่อนกว่าท่านนบี2 ปีข้างในบอกว่าอินชิตะลัมตุบัดบะดะฮาซันยาไออินชิตะลาตุบะดูถ้าหากว่าท่านต้องการที่จะไม่ให้มีการทำอิบาดัตต่อท่านบะดะฮาซันยาภายหลังจากวันนี้ไอบิอันซุลลิตูตัสวิตก็คือด้วยการที่ว่าdengan bahwa dikerasikan mereka itu kufar
ด้วยการที่อัลลอฮฺตรัสให้พวกกุฟาร์มีอำนาจเหนืออาลัลมุมินีนเหนือคนมุมินกอลัลกัรมานียุท่านกัรมานีได้กล่าวว่ารุยะอันนะฮูศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มีรายงานว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนาซาระติเลละอิยนบีอิลัลกุฟาริkepada kufarนบีนั้นได้มองไปยังพวกกุฟาร์วะฮุม padahal mereka itu kufar เนี่ยอันฟุนพันคนนะพวกกุฟาร์เนี่ยนะที่มาต่อสู้แก่นะกับคนมุมินเนี่ยนะมีจำนวนพันคนแล้วก็ว่าอิลาอัศฮาบิไอวานาซาระอิลาอัศฮาบิและท่านนบีได้มองไปยังสวรรค์ของท่านนบีเนี่ยอัศฮาบินบีวะฮุม padahal mereka itu ashabuhu เนี่ยซาลาซุมิอาตินวะบิดอะตะอัชรอนะมีอยู่ประมาณ310คนเท่านั้นเองนะมีอยู่ประมาณ310คนนบีเห็นแล้วว่าถ้าอัลเลาะห์ตะอาลาไม่ให้การช่วยเหลือยังไงคนมุมินก็ต้องแพ้เพราะจำนวนน้อยกว่าถึง2 เท่าตัวนะสู้ไม่ได้นบีก็เลยขอต่ออัลเลาะห์ตะอาลาให้อัลเลาะห์ตะอาลาให้การลุล่วงสัญญาที่อัลเลาะห์ตะอาลาสัญญาต่อคนมุมินว่าจะให้การช่วยเหลือคนมุมินอัลเลาะห์ตะอาลาจะให้ศาสนาของมุฮัมมัดนั้นเผยแพร่กระจายออกไปhabis faqala qala Abu Bakar Abu Bakar ก็กล่าวว่าฮัสบุกะmemadai akan dikau ya Rasulullah พอเพียงแล้วให้กับท่านโอทารอซูลุลลอฮ์faqat anอะไรนะ faqat al faqat al hahtaนะ faqat al hahta maka sesungguhnya telah engkauดังนั้นแท้จริงนะท่านนั้นได้อัลลอฮ์ตาได้รบเร้าอาลารบบิกาเกอาตัสตุฮันอังเก่าท่านนั้นได้รบเร้าท่านนั้นได้อ้อนวอนต่อพระเจ้าของท่านโอทารอซูลุลลอฮ์พอแล้วเพียงพอแล้วการที่ท่านนั้นได้ทำการรบเร้าอ้อนวอนต่อพระเจ้าของท่านฟาข้อรอยะฟาข้อรอยะมาก็telah keluar la ya Rasulullah หลังจากนั้นท่านนบีก็ออกไปหลังจากที่อบูบักรใช้ท่านนบีหยุดจากการขออบูบักรนบีก็ออกไปไอมินัลกิบไอมินัลกุบบาตีนบีก็ได้ออกไปจากกุบบะของท่านเต็นท์ของท่านวะฮุวะ padahal ya Rasulullah เนี่ยในสถานการณ์ที่ท่านนบีเนี่ยยะกูลุกาตอละyaนบีนบีออกไปในสถานการณ์ที่ท่านนบีกล่าวว่าsayuhzamun jam'u selagi digalahkan an jam'u oleh golongan ต่อไปเนี่ยจะพ่ายแพ้กลุ่มชนเนี่ยจะพ่ายแพ้จะถูกทำให้พ่ายแพ้กับกลุ่มชนwa yuwallu nad-dubur dan memberi belakang oleh mereka itu anjamu และกลุ่มเนี้ยเขาจะพินหลังเขาจะพินหลังให้หมายถึงว่าพ่ายแพ้นั่นบาริสาอะตุเมาอิดูฮูบอกกันกิยามัตหากแต่ว่ากิยามัตเนี่ยเมาอิดูฮูมาซอยันยีเยอะมาซอยันยีmereka itu anjamuกิยามัตเนี่ยคือมาซอยันยีคือเวลาคือเวลาสัญญาของพวกเขาดังนั้นกิยามัตนี่แหละคือเวลาแห่งการสัญญาให้แก่พวกเขาดังนั้นวัสซาอะตุdan kiamat itu และสำหรับกิยามัตนี่นะอัดฮาwa amar อัดฮานี่มันอะไรยังไม่ได้ดูทีนะว่าอามัดนี่แปลว่าterlebih pahitกิยามัตเนี่ยการเกิดกิยามัตเนี่ยช่างเป็นสิ่งที่ขมขื่นซะเหลือเกินช่างเป็นสิ่งที่ขมขื่นซะเหลือเกินhabis wa fi riwayatin dan sabit dalam satu riwayat kana zalika adalah demikian itu ad-doa ได้มีปรากฏในสายรายงานหนึ่งว่าดุอาที่ท่านนบีได้ขอเนี่ยยามาบัดดารินpada hari Badar ก็คือดุอาท่านนบีนั้นได้ขอในสงครามบาดัรนั่นแหละดุอาตัวเนี้ยนบีได้ขอในตอนที่ว่าซอฮาบะห์นั้นทำสงครามกับพวกกุฟาร์ที่บาดัรจำนวนของซอฮาบะห์ก็มีนิดเดียวนะฮาซาบะมะรออินีไอฮาซาไอฮาซาลัฟซุอันมัซกูร
อิหม่ามนาวีบอกว่าสำหรับลาฟายเนี่ยลาฟายที่ได้กล่าวมาเนี่ยลัฟซุริวายะตินบุคอรีialahลาฟายบากีริวายะอิหม่ามบุคอรีเป็นลาฟายที่มาจากสายรายงานของอิหม่ามบุคอรีไม่ใช่เป็นลาฟายที่มาจากสายรายงานของอิหม่ามมุสลิมไม่ใช่ อาจจะมีการแตกต่างกันนะแต่มาโนเหมือนกันนะแต่ว่าลาฟายอาจจะมีการแตกต่างกันระหว่างริวายะของอิหม่ามบุคอรีและก็ริวายะอิหม่ามมุสลิมแต่ว่าริวายะที่ว่าอิหม่ามนาวีของเราเอามาเนี่ยคือเป็นลาฟายของริวายะอิหม่ามบุคอรีhabis wa amma lafzu muslimin lah dan ada pun lafaz bagi imam muslim lafzu ai lafzu riwayati muslimin และอันหนึ่งสำหรับลาฟายที่มาจากสายรายงานของอิหม่ามมุสลิมเนี่ยนะอิหม่ามนบีบอกว่าฟากอละมาก็ telah berkata la ia Ibn Abbas อันนี้เป็นลาฟายที่มาจากสายรายงานของอิหม่ามมุสลิมนะIbn Abbasได้กล่าวว่าistaqbala Nabiullah sallallahu nah berhadap kiblat la ia berhadap kiblat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam al-qiblat akan kiblat Nabi นั้นได้นบีของอัลเลาะห์ตะอาลานั้นได้ผินไปยังด้านทิศกิบลัตทิศตะวันตกซุมมากรรมเดียนหลังจากนั้นบาดันอิสติกบาลภายหลังจากที่นบีผินไปด้านทิศกิบลัตเสร็จแล้วมัดดามหารอดละอีนบีนั้นก็ได้ยื่นหรือว่ายกอย่าได้ที่akan dua tangannya dengan tangan Nabiก็ได้ยกสองมือของท่านFaja'ala maka masuklah ia ya Nabi ja'ala min al-syuru หลังจากนั้นนบีก็ลงมือยะติฟู berbisik-bisiklah ia ya Nabiก็ทำการลงมือยะติฟูนี่แปลว่าพูดเบาๆนะกระซิบกระซาบไม่จะขอด้วยกับเสียงดังๆไม่พูดเบาๆนะบิรับบิฮิdengan Tuhannya Tuhan Nabiนะนบีก็ลงมือทำการพูดเบาๆกับอัลลอฮฺตะอาลาอันนี้เขาเรียกว่านบีแสดงออกถึงการตะดอเราะห์ถ่อมตนในขณะที่ขอดุอากับอัลลอฮฺตะอาลายากูลุ berkata la ia bersabda la ia Nabiได้กล่าวในการขอดุอาของท่านว่าอัลลอฮุมมะอันยิซลีโอ้อัลลอฮ์อันยิซลีluluskanlah li bagi aku oh Allah จงให้ลุล่วงแก่ฉันมาวะอัตตานีakan barang yang telah engkau janjiนี่akan daku กับสิ่งซึ่งที่ท่านนั้นได้สัญญาแก่ฉันจงให้ลุล่วงสัญญาของท่านที่ว่าท่านสัญญาว่าจะให้การช่วยเหลือคนมุมินจะให้การช่วยเหลือนบีของท่านจงให้ลุล่วงอัลลอฮุมะโออัลลอฮ์อาติบริกันละขอพระองค์จงได้โปรดประทานให้มาวะอัตตานีakan barang yang telah engkau janjiนี่akan dakuกับสิ่งซึ่งท่านนั้นได้สัญญาแก่ฉันอัลลอฮุมะโออัลลอฮ์อินตะฮลิกjika binasa hadhil isabah oleh ini jamaah al isabah al jamaahถ้าหากว่าได้พินาศลงญะมาอะห์เนี่ยกลุ่มซอบัตถ้าหากว่ากลุ่มซอบัตนี้ได้พินาศลงหมายความพ่ายแพ้ในการทำสงครามเนี่ยมินอะห์ลิอิสลามจากอะห์ลิอิสลามนี่นะลาตุบัตฟิลอัรดีnescaya tidak disembahkan akan dikau pada bumi แน่นอนก็จะไม่มีการกราบไหว้ท่านอีกแล้วบนหน้าแผ่นดินถ้าหากว่ากลุ่มชนนี้แพ้กลุ่มชนนี้ตายลงเนี่ยก็จะไม่มีใครได้บนหน้าแผ่นดินเนี่ยที่จะมาอิบาดะห์ต่อท่านอัลเลาะห์wa mazala dan sentiasa la ia Nabiก็ตลอดไปเสมอตลอดไปไม่ทิ้งyahtifu berbisik-bisik la ia Nabi bi Rabbi dengan Tuhannya Tuhan Nabi Nabiก็ยังคงกระซิบกระซาบพูดเบาๆกับอัลเลาะห์ตะอาลาตลอดไปมาดันอะไรเนี่ยมาดันไอฮาละกาวนิฮิมาดันในสภาพการที่ท่านนบีเนี่ยเบิร์ดฮารอดยกมือยื่นมือยกมือยกสองมือของท่านเนี่ยยกสูงยกมาดันจะได้ในสภาพการที่ท่านนบีเนี่ยยกมือของท่านสองมือของท่านฮัตตาซากอตอริดาอูฮูhingga jatuh oleh kais salimut yasimul Nabiยกมือนบียกสองมือของท่านเนี่ยจนกระทั่งว่าผ้าริดะเนี่ยผ้าพัดบ่าของท่านนี่หล่นเลยแสดงว่ายกสูงมากยกจนกระทั่งผ้าพัดบ่าล่วงยกสูงมากในบางเวลาเราก็เห็นครูที่อยู่มือยออัลลอฮ์ยออัลลอฮ์ยออัลลอฮ์ยกเวลาแกเป็นคนยกสูงทำมาดิจริงจังในการขอดุอานบียกสองมือของท่านจนกระทั่งว่าผ้าริดะหลุดเลยหล่นเลยhabis kuntu kata Imam Nawawi Imam Nawawiจะbahas lafazหน่อยyahtifu เนี่ย
bermula lafaz yahtifu dan serap lafaz yahtifu ni nah makruun bi fathi awwalihi, ialah dibacakan akan dengan lafaz yahtifu nah dengan fathah awannya. Awannya ni huruf yang pertama ya yahtif. Nah lafaz yahtifuเนี่ยถูกอ่านด้วยกับฟัตตะอักษรแรกยะอาวลีก็คือตัวยานะฟัตตะยาวะกัสริซาลิซิฮิ dan baca dengan kasrah huruf yang ketiga. และลาฟายะติฟูเนี่ยอ่านด้วยกับกัสเราะห์อักษรที่3ซาลิสก็คือตานะตาความหมายแปลว่าอะไรล่ะยะติฟูเนี่ยwa ma'nahu dan makna yang mana yahtifuเนี่ยyarfa'u sautahu, angkatlah ia nabi sautau akan suara nabi bidu'ai dengan minta doa. Maka nabi ยกเสียงของท่านด้วยกับการขอดุอา habis แต่ก็ไม่ใช่ยกเสียงสูงนะยกเสียงเบาๆwa rawaina fi sahihima, dan telah kami riwayat di dalam dua sahih bagi kedua ya sahihaihima an Bukhari Muslim นะและเราได้รายงานเอาไว้ใน2กิตับซอฮีฮ์ของอิหม่ามบุคอรีกับมุสลิมราวายนาอันอับดุลลาฮิบนิอบีอัลฟารอฎิยัลลอฮุอันฮุมาอันอับดุลลอฮ์และก็อบีอัลฟาอันนะรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแท้จริงแล้วท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยฟีบะฎิอัยยามิฮิpada setengah hari-hari ya Rasul ในบางวันของท่านนบีนะอัลลตีลากิยาฟีฮาyang telah berjumpa la ia nabi fiha fi ayamihi นะในบางวันของท่านซึ่งที่ว่าท่านนั้นได้พบเจอในบางวันเหล่านั้นอันอาดูakanศัตรูพบเจอศัตรูอันกุฟาร์นะในบางวันนะซึ่งที่ว่าท่านนั้นได้พบเจอกับศัตรูเนี่ยนะอินตาซารอนะnanti la ia nabi นบีนั้นก็จะรอหมายความว่านบีนั้นไม่บุกทันทีนะเวลานบีพบเจอศัตรูพบเจอกุฟาร์ฆ่าศึกนะนบีก็จะรอก่อนนบีจะไม่บุกจะไม่จู่โจมเลยฮัตตามาลาติชัมซุ hingga cenderung oleh matahari นบีรอจนกระทั่งว่าดวงอาทิตย์คอยนะจนกระทั่งว่าดวงอาทิตย์นั้นเอียงเข้าไปในช่วงบ่ายนะรอให้ตกบ่ายก่อนถ้าไปเจอศัตรูในช่วงเช้านบีจะไม่ทำอะไรก่อนนบีจะรอจนกระทั่งว่าดวงอาทิตย์คอยนะผ่านช่วงบ่ายโมงไปซุมมาหลังจากนั้นก็มาbangun la ia berdiri la ia nabi นบีก็จะลุกขึ้นฟินนาซี para manusia ai as-sahabah นบีก็จะลุกขึ้นไปหาซอฮาบะห์กอละbersabda la ia ya rasul หลังจากนั้นนบีก็กล่าวว่าอายุฮันนัสวะให้มนุษย์โอ้มนุษย์ชาติทั้งหลายลาตะตะมันนาวลิกออัลอาดูวี jangan kamu cita-cita liqa al aduwi akan berjumpaศัตรูสู่เจ้าอย่าได้มีความปรารถนาในการที่จะพบเจอกับศัตรูสู่เจ้านั้นอย่าได้มีความอยากอย่าได้มีความปรารถนากับการพบเจอกับศัตรูwasallallahu al-afiyata dan mintalah kamu salasalu dan mintalah kamu akan Allah Ta'ala และสุเจ้าจงขอต่อ Allah Ta'ala อันอาฟิยะตะakanอาฟิยะจงขอต่อ Allah Ta'ala ความปลอดภัยหมายความว่าอย่าไปมีความอยากมีความปรารถนากับการพบเจอศัตรูแต่ถ้าพบเจอนะก็ต้องสู้นะแต่ว่าอย่าอาจอย่าอยากในการที่จะพบเจอแต่ถ้าเจอแล้วต้องสู้ห้ามถอยล่ะถ้าถอยก็มีความผิดล่ะhabisเพราะอายัดหนึ่งอัลเลาะห์ตรัสไว้ว่าวะลาตุนกูบิไอดีกุมินัตตะฮลุกะสู่เจ้าอย่านำตัวของเจ้าไปสู่สิ่งที่ทำให้เสียหายfa idza laqitumuhum maka apabila kamu berjumpa akan mereka itu adu ดังนั้นเมื่อหนึ่งเมื่อใดที่เจ้านั้นพบเจอกับศัตรูเนี่ยฟัสบิรูมาก็ซอบัตละกามูดังนั้นสู่เจ้าจงอดทนแหละข้างในบอกไออาลากิตาลิฮิมอดทนบนการต่อสู้กับพวกศัตรูวาลาตะฮันนาบู dan jangan kamu jauhอันฮาร์บิมและสู่เจ้านั้นอย่าได้หนีห่างอย่าได้หลีกห่างออกจากการต่อสู้กับพวกเขาเหล่านั้นทำไมล่ะฟาอินนะฮูตะอาลามะอัสซอบิรินเพราะว่าแท้จริงอัลเลาะห์ตะอาลานั้นอยู่พร้อมกับบรรดาคนที่ซอบาร์บิล
มาอูนาตีด้วยการช่วยเหลือของอัลลอฮฺตะอาลาอยู่พร้อมด้วยการช่วยเหลือจากอัลลอฮฺตะอาลาฟาฟีฮิไอฟีฮาดัลฮะดีษอัลฮัสซุอัลซอบรีนะอะดีษตัวนี้ต้องการที่จะบอกถึงการส่งเสริมให้มีการอดทนให้มีการสอบัตฟิลกิตาลีในการทำสงครามวะฮุวะอัสซอบรูเนี่ยอาฮาดุอัรกานินกิตานะการสอบัตนี่เป็นหนึ่งจากบรรดารุกลของการทำสงครามเลยรุกลการทำสงครามมีอยู่หลายประการแต่ว่าหนึ่งในนั้นก็คือการสอบัตอดทนวะกัดซะบะกัดอัลอายะตุอันจามิอะตุลิอาดาบินกิตาลอวัลบาบวะละมูอันนันจันนะตะตะฮตะซิลาลุสซุยุฟเพราะท่านจงรู้ว่าแท้จริงแล้วสวรรค์นั้นอยู่ใต้คุมดาบhabis awa'lamu dan ketahuilah kamu annan jannata akan bahwasanya syurga และสุเจ้าจงรู้เถิดว่าแท้จริงแล้วสวรรค์เนี่ยอยู่ใต้ซิลาลิสซุยูฟีdi bawah bayang-bayang pedang อยู่ใต้อะไรเขาเรียกอะไรร่มเงาของคมดาบสวงสวรรค์นั้นอยู่ใต้เงาของคมดาบเงาของดาบซุมมะกอละkemudian bersabda la ya nabi หลังจากnabiก็กล่าวว่าอัลลอฮุมมะมุนซิลัลกิตาบวะมุจริยัสซะฮาบวะฮาซิมันอะฮซาบAllahumma Allah munzilal kitab yang menurunkan kitab Allah คือผู้ที่นำลงมาคัมภีร์ของอัลลอฮ์ตะอาลาอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นผู้ที่ประทานคัมภีร์ลงมาwa mujriyas sahab dan yang menjalankan awan และอัลลอฮ์ตะอาลาคือผู้ที่อิสมฟะนะคือผู้ที่ทำให้เดินกับขี้เมฆอัลลอฮ์ตะอาลาคือผู้ที่ให้ขี้เมฆนั้นเดินwa haziman ahzab และอัลลอฮ์ตะอาลาคือผู้ที่ยังmengalahkan akan jemaah kufar อัลลอฮ์ตะอาลาคือผู้ที่ให้พ่ายแพ้กับกลุ่มพวกกุฟาร์พวกอาซับพวกที่จะมาโจมตีท่านนบีที่นครมะดีนะห์อัลลอฮ์ตะอาลาเป็นผู้ที่ให้แพ้กับพวกอาซับอิฮซิมฮุมmengalahkanlah hum akan mereka itu an adwa Allah จงให้พ่ายแพ้กับศัตรูวันสุรนาdan tolongkanlah akan kami และจงให้การช่วยเหลือพวกเราอะลัยฮิมไออัลอาดะให้มีชัยชนะเหนือพวกกุฟาร์พวกศัตรูวะฟีริวายะตินอัลลอฮุมมะมุนซิลัลกิตาบซารีอัลฮิซาบในริวายะห์นี้บอกว่าโอ้อัลลอฮ์มุนซิลัลกิตาบอัลลอฮ์คือผู้ที่นำคัมภีร์ลงมาซารีอัลฮิซาบยังsegeraฮิซาบอัลลอฮ์ตะอาลาคือผู้ที่เร็วในการสอบสวนYahzimil ahzaba galahkanlah akan azab itu จงให้แพ้แก่กลุ่มอาซับอัลลอฮุมะโออัลลอฮ์อิฮซิมฮุมจงให้แพ้แก่พวกเขาอัลอาดะศัตรูนะวะซันซินฮุมและจงให้เกิดความหวาดหวั่นจงให้เกิดการแตกแยกไออัลอาดะซันซินฮุมdan guncanglah akan mereka itu ada และจงให้เกิดความหวั่นความหวั่นไหวความแตกแยกความหวาดกลัวแก่พวกศัตรูอย่าให้ศัตรูมีความฮึกเหิมให้มีความหวาดกลัวต่อคนมุสลิมดีทำหนังอาซัดอย่างเดียวทันไม่รู้ว่าจะไปซื้อของเลยไปซื้อของก่อนใช่ไหมakan berkata wa rawaina fi sahihihima wallahu a'lam bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil Allahumma inna nasta'udzi'uka ma 'allamtana walhamdulillah
10 อย่างพาหมดไหมหรือจะเอารถกระบะไป